วัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาติดฟิล์มรถยนต์นะครับก็อันนี้เป็นรถวีโก้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะฟิล์มเก่าแล้วก็ลอกพวกกาวออกนะครับแล้วก็จะติดแผ่นฟิล์มนะครับเราไปชมกันเลยครับนี่นะครับฟิล์มที่ติดอยู่ในตัวรถนะครับอันนี้ครับเอาที่แกะเป็นแผ่นฟิล์มนะครับอันนี้ก็เก่าแล้วจะติดได้ฟิล์มนี้สำหรับใครที่แกะค่อนข้างยากนะครับมีวิธีแนะนำก็คือเอาไปตากแดดร้อนๆนะครับแล้วมันก็จะแกะออกมาได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ดึงแผ่นฟิล์มนี่ออกเลยนะครับนี่นะครับนี่คือลักษณะของแผ่นฟิล์มนะครับที่เราแกะออกมานะครับหลังจากที่เราแกะออกมานะครับมันยังมีพวกกาวอยู่นะครับเราก็ต้องล้างกาวให้ออกหมดนะครับซึ่งวิธีลอกกาวพวกนี้ออกเนี่ยก็เราต้องใช้น้ำยานะครับมันมีน้ำยาเฉพาะสำหรับการฉีดล้างกาวพวกนี้นะครับสามารถหาซื้อในเน็ตได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าใครไม่มีน้ำยาพวกนั้นก็สามารถใช้น้ำยาทำความสะอาดห้องครัวก็ได้นะครับอย่างตัวนี้นะครับก็สามารถใช้ฉีดแล้วก็ล้างได้นะครับหรือว่าใช้แอลกอฮอล์ทำแผลนะครับหรือใช้เบนซินก็ได้นะครับแต่ว่าน้ำมันเบนซินเนี่ยมันจะเหม็นมากนะครับแล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับพอเราทิ้งไว้สัก10 นาทีนะครับแล้วก็มาขูดนะครับพวกบัตรเก่าๆนะครับหรือว่าเป็นพลาสติกเรียบๆอย่างเงี้ยก็เราก็เอามาขูดนะครับนี่ขูดนะครับก็ถึงว่าเป็นการนะครับนะก็ได้ๆนะครับแล้วก็ขูดเนี่ยพวกนี้คือคราบกาวนะครับแล้วก็ขูดไปเรื่อยๆให้หมดนะครับหลังจากที่เราลอกฟิล์มออกหมดนะครับแล้วเราขัดพวกกาวที่ติดอยู่ข้างในออกหมดนะครับทีนี้เราก็ทำความสะอาดกระจกให้มันสะอาดนะครับทั้งด้านนอกด้านในนะครับเราจะได้รู้ว่าไม่มีสิ่งสกปรกติดอยู่นะครับโดยเฉพาะด้านในเนี่ยต้องเช็ดให้สะอาดแล้วก็ใช้ผ้าไมโครแบบนี้นะครับอย่าให้มีแม้แต่รอยนิ้วมือรอยอะไรนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาเราติดฟิล์มเนี่ยมันก็จะมีรอยติดอยู่ได้นะครับก่อนที่เราจะมาติดฟิล์มนะครับฟิล์มนี้ผมก็มาสั่งจากใน Lazada นะราคาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ400 กว่ารวมค่าส่งก็ประมาณ500นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับอันนี้เป็นของแถมนะเข้าไปดูครับอันนี้เป็นของแถมนะครับที่ทำครับก็จะมีคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์อันหนึ่งแล้วก็มีใบรีดนะครับอันนี้เป็นใบรีดฟิล์มนะครับแล้วอันนี้ก็คือตัวฟิล์มนะครับก็เป็นนี่นะครับตัวฟิล์มก่อนที่เราจะตัดฟิล์มมาติดนะครับเราก็มาวัดก่อนว่าตัวกระจกเนี่ยมันกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณ45นะครับความยาวก็อยู่ที่90ก็เผื่อนิดนึงเป็น95แล้วกันนะทีนี้นะครับเราก็มาตัดแผ่นฟิล์มนะครับก็ใช้วัดเลยนะครับ95แล้วเราก็ตัดเลยนะครับโอเคครับหลังจากที่เราตัดแผ่นฟิล์มเสร็จนะครับแล้วก็เอาแผ่นฟิล์มมาทาบที่ตัวกระจกซึ่งวิธีทาบนะครับเราก็เอาแผ่นฟิล์มมานะแผ่นฟิล์มเนี่ยมันจะมี2ด้านนะครับก็คือด้านที่เป็นแผ่นใสแล้วก็แผ่นสีนะครับแล้วก็ด้านที่เป็นแผ่นใสเนี่ยออกมาด้านนอกนะครับเพื่อเดี๋ยวเวลาเราติดเนี่ยจะต้องติดข้างในออกมานะแล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วเราจะได้ยึดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบข้างล่างนี้ก็ให้ติดกับขอบตรงนี้พอดีเลยนะครับมันมีคิ้วของรถตรงนี้นะครับถ้าเราเอาคิ้วออกมาได้เนี่ยมันจะทำงานง่ายนิดนึงนะแต่มันก็ต้องเสียเวลาแกะออกแล้วก็ติดใหม่ทีนี้ผมไม่แกะนะครับส่วนก้นบนนี้ผมก็ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์นะครับกรีดตามขอบให้พอดีกับรูปกระจกเลยนะครับคัตเตอร์นี่นะครับสำคัญมากนะครับก็คือเราต้องพยายามให้มันคมที่สุดนะครับไปได้เนี่ยพอด้านหนึ่งเสร็จแล้วก็ต้องหักทิ้งนะครับเพื่อจะให้มันคมมากๆนะครับ
ทีนี้เราก็ได้รูปแผ่นฟิล์มพอดีกับตัวหน้าต่างของรถนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาทำความสะอาดกระจกด้านในนี่อีกรอบหนึ่งนะครับน้ำอันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าผสมกับซันไลท์นิดนึงนะครับแล้วก็จะครับพอเราทำความสะอาดเสร็จนะครับเราก็มาติดแผ่นฟิล์มเลยนะครับนี่นะแล้วเราก็ลอกพลาสติกออกนะครับพอเราลอกได้ปั๊บเราก็ฉีดน้ำเข้าไปนะครับน้ำก็ฉีดที่กระจกเลยฉีดให้มันชื้นแฉะเลยนะครับพอวางได้แล้วเราก็ดึงที่เหลือนะครับโอเคหลังจากที่จัดได้แล้วเราก็ฉีดน้ำด้านนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากระจกลงนิดนึงนะย้อนจากกระจกลงมานิดนึงนะครับประมาณเซนนึงนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ลูดข้างบนเลยครับลูดตามขอบนะครับใช้ตัวแบบนี้นะครับนี่อันนี้คือตัวรีดน้ำนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นแผ่นการ์ดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เอารองนี้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ติดฟิล์มเรียบร้อยหมดแล้วนะครับปัญหาที่ผมเจอคือทำความสะอาดกระจกไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับมันก็เลยยังมีฟองอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวผมสังเกตตรงนี้นะเนี่ยมันยังมีฟองอยู่นะครับเนี่ยอันนี้ฟองแบบเนี้ยคือมันคล้ายๆเหมือนจะเป็นคราบกาวนะครับล้างไม่หมดนะเนี่ยพอเราดูข้างบนนี้มันจะไม่มีนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเหมือนมีคราบกาวผมพยายามรีดแต่มันรีดไม่ออกนะครับคือผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับผมไม่ได้ติดฟิล์มประจำนะก็อาจจะฝีมือจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับนิดๆหน่อยๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะแต่นานๆไปเนี่ยมันจะลอกเร็วกว่าปกตินะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะทำความสะอาดกระจกให้สะอาดที่สุดนะครับโอเคครับก็สำหรับวิธีการติดฟิล์มก็ประมาณนี้นะครับซึ่งการติดฟิล์มเองเนี่ยข้อเสียนะครับก็คือเราฝีมือไม่ถึงนะครับอาจจะมีบกพร่องนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเช่นตรงขอบพวกนี้เราอาจจะตัดได้ไม่คมนะครับอาจจะมีว้าวแหว่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็เราอาจจะรีดน้ำได้ไม่ดีหรือว่าทำความสะอาดไม่ได้สะอาดเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับคนที่เขาทำประจำนะครับเขาจะรู้ส่วนข้อดีก็คือเราติดเองเนี่ยก็ประหยัดตังค์ขึ้นนะครับก็คืออย่างฟิล์มทั้งหมดที่ผมซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ500ก็ติดได้ทั้งคันเลยนะครับแต่ถ้าเราไปติดที่ร้านเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสัก1,000 กว่า 2,000นะครับประมาณนี้นะก็อยู่ที่ราคาของฟิล์มด้วยนะครับอันนี้คือฟิล์มกลางๆนะครับข้อเสียอีกข้อหนึ่งของการติดเองก็คืออาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยฝีมือไม่ค่อยดีนะครับก็อาจจะทำช้าล้างช้าลอกช้าติดช้าไปหน่อยนะครับอาจจะใช้เวลาสัก 2-3 ชั่วโมงแต่คนที่เขาทำประจำเนี่ยเขาก็จะติดสักชั่วโมงเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับโอเคครับก็คลิปการติดฟิล์มนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ